สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชวนคุยเจาะลึกกันเรื่องพระบรมราโชวาทครั้งสำคัญนะครับเป็นครั้งที่พระราชทานแก่ทหารแล้วก็อาสาสมัครพลเรือนในพิธีตรวจพลสวนสนามงานรัชดาภิเษกปี 2514 ซึ่งเป็นวาระที่สะท้อนความสง่างามความพร้อมเพรียงของกองทัพเราจะมาลองสกัดแก่นค่าความคิดข้อคิดสำคัญจากพระราชดำรัสครั้งนั้นครับสวัสดีค่ะก็นับว่าเป็นพระบรมราโชวาทที่น่าสนใจมากนะคะครับจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยคือพระองค์ทรงตอบรับคำปฏิญาณของทหารแล้วก็ทรงชี้ว่าคำปฏิญาณนั้นน่ะมีความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็หนักแน่นมากใช่ค่ะเป็นการเน้นย้ำเลยนะคะว่าคำปฏิญาณเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆแต่เป็นเหมือนพันธสัญญาในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีเกียรติสูงสุดก็คือการปกป้องความมั่นคงของชาติแต่ที่น่าพิจารณาต่อไปคือทรงมองบทบาททหารกว้างกว่าแค่การป้องกันประเทศด้วยกำลังรบนะคะอ๋อหมายความว่ามีบทบาทด้านอื่นนอกเหนือจากการรบด้วยเหรอครับค่ะการเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยก็เลยสำคัญไม่แพ้การทำหน้าที่ป้องกันโดยตรงเลยครับนอกจากบทบาทที่หลากหลายขึ้นแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าขอบเขตของการป้องกันประเทศพระองค์ก็ทรงมองกว้างขึ้นด้วยอันนี้เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะทรงชี้ไว้นะคะว่าภัยคุกคามในยุคนั้นอ่ะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การใช้กำลังอาวุธแต่มันยังรวมถึงสิ่งที่ทรงเรียกว่าการยุยงบ่อนทำลายโดยกลอุบายต่างๆซึ่งมันสะท้อนว่าทรงมองเห็นสงครามในมิติที่ซับซ้อนมากขึ้นแล้วในตอนนั้นเข้าใจครับนั่นก็หมายความว่าการป้องกันประเทศเองก็ต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วยให้ทันกับภัยรูปแบบใหม่แน่นอนค่ะการป้องกันก็ต้องครอบคลุมทุกมิติเลยไม่ใช่แค่เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ต้องรู้เท่าทันแล้วก็รับมือกับการบ่อนทำลายทางความคิดการสร้างความแตกแยกหรือที่เราอาจจะเรียกว่าสงครามข่าวสารในปัจจุบันด้วยนะคะครับแล้วจุดนี้เองใช่ไหมครับที่นำไปสู่แนวทางการป้องกันที่ผมว่าน่าทึ่งมากคือการใช้คุณธรรมเป็นเครื่องป้องกันใช่เลยค่ะตรงนี้สำคัญมากทรงตรวจว่านอกจากการใช้อาวุธแล้วเนี่ยทุกคนสามารถป้องกันบ้านเมืองได้ด้วยการรักษาเกียรติและความเป็นทหารอันแท้จริงซึ่งก็คืออะไรก็คือการมีวินัยการสุจริตการมีสติไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่คุณธรรมส่วนบุคคลนะคะแต่มันคือยุทธศาสตร์ในการป้องกันชาติเลยทีเดียวโหฟังดูเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันจากข้างในตัวเราเองหรือจากภายในองค์กรเลยนะครับมองแบบนั้นได้เลยค่ะความเข้มแข็งทางคุณธรรมทางวินัยนี่แหละค่ะคือเกราะป้องกันการส่อเสียดยุยงความแตกแยกได้ดีที่สุดเพราะว่าเมื่อแกนหลักของความมั่นคงอย่างทหารมีความสุจริตยึดมั่นในระเบียบวินัยแล้วเนี่ยการบ่อนทำลายจากข้างนอกหรือการสร้างความร้าวฉานจากข้างในมันก็ทำได้ยากทรงย้ำเลยค่ะว่าตราบใดที่รักษาความเป็นฐานแท้เอาไว้ได้ตราบนั้นชาติก็จะปลอดภัยครับผมชัดเจนมากครับแล้วในช่วงท้ายๆของพระบรมราโชวาทมีข้อคิดหรือคำกระตุ้นเตือนอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษอีกไหมครับมีค่ะคือการทรงเน้นย้ำให้ทหารทุกคนสังวรอยู่เสมอให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความใส่ใจความกล้าหาญความสามารถคีและที่สำคัญมากๆคือความไม่ประมาทค่ะคำว่าความไม่ประมาทนี่น่าจะขยายความได้กว้างกว่าแค่ในสนามรบใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะมันเป็นหลักการสากลเลยนะที่ใช้ได้กับการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานทุกอย่างคือการเตรียมพร้อมอยู่เสมอทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาเพื่อที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามในรูปแบบไหนก็ตามการมีสติแล้วก็ไม่ประมาทเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยค่ะในการรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆครับงั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าแก่นสำคัญที่เราได้จากการพิจารณาพระบรมราโชวาทครั้งนี้ก็คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่ทหารการมองภัยคุกคามและการป้องกันชาติในมิติที่กว้างขึ้นเยอะเลยแล้วก็พลังของความดีงามวินัยในฐานะที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันและสุดท้ายคือความสำคัญของการเตรียมพร้อมความไม่ประมาทเป็นบทสรุปที่ดีมากค่ะแล้วก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อไปได้อีกนะคะว่าไอแนวคิดเรื่องการป้องกันชาติด้วยคุณธรรมและความประพฤติที่ทรงเน้นกับทหารเนี่ยมันจะสามารถประยุกต์ใช้กับสังคมโดยรวมของเราได้ยังไงบ้างคือถ้าพลเมืองทุกคนไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรก็ตามสามารถยึดมั่นในความถูกต้องสุจริตรับผิดชอบต่อบทบาทตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยความไม่ประมาทเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนให้ประเทศชาติได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เก็บไปคบคิดต่อยอดกันดูนะคะครับ
ก็น่าสนใจมากทีเดียวครับสำหรับประเด็นทิ้งท้ายนี้